Everybody get up. สวัสดีค่ะกับพบแจนอีกแล้วนะคะในรายการ Fate of Beauty เคล็ดลับเพิ่มความสวยซึ่งรายการของเรานะคะจะช่วยเหลือปัญหาสาวๆที่มีปัญหาด้านการแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร Fate of Beauty ก็ช่วยคุณได้ค่ะวันนี้นะคะเรามาดูเสียง SOS แรกกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยจะมีปัญหาอะไรมาให้ทางรายการของเราเนี่ยช่วยเหลือเขาไปดูกันเลยค่ะเรามาดูสัญญาณ SOS ที่ 1กันเลยดีกว่าค่ะเสียง SOS วันนี้นะคะมาจากคุณมุกค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากมุกกับเพื่อนมีนัดกันไปเที่ยวทะเลค่ะเลยอยากให้พี่แจนเนี่ยช่วยแนะนำวิธีการแต่งหน้าที่จะลงน้ำแล้วพอขึ้นมาเนี่ยไม่หลุดแล้วไม่เป็นแพนด้าให้หน่อยค่ะได้เลยค่ะคุณมุกวันนี้นะคะแจนจะพาคุณมุกและเพื่อนๆเนี่ยไปดูเคล็ดลับการแต่งหน้าที่จะทำให้ไม่เยิ้มเป็นแพนด้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอ้อก่อนอื่นนะคะเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าการลงแต่งหน้าที่เยิ้มแล้วเป็นแพนด้าเนี่ยมีข้อเสียยังไงและจะทำให้ดูแย่ขนาดไหนเราไปดูกันเลยเฮ้ยถึงทะเลแล้วโหมันสวยจังเลยอะเปลี่ยนชุดเล่นน้ำดีกว่าฉันก็พร้อมหน้าก็แน่นเฟอร์ทะเลเหรอไม่ได้กินฉันหรอกเฮ้ยทะเลเฮ้ยนี่ขึ้นเฮ้ยสวยจังเลย Oh noค่ะก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็เครื่องแต่งหน้าอะไรบ้างเพราะงั้นเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะหลังจากที่เราลงครีมบำรุงหน้าแล้วก็ครีมกันแดดและเบสเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มลงเป็นแป้งผสมรองพื้นวันนี้เราใช้ของเวอร์88ค่ะขั้นแรกนะคะเราก็จะเริ่มทาแป้งลงบนใบหน้าได้เลยค่ะI'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't. ค่ะนี่ก็คือหน้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่ลงแป้งแล้วขั้นตอนต่อมาค่ะเราจะเริ่มขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะโดยวันนี้เราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Intuit แล้วก็จะใช้ลงฝุ่นทับตอนหลังเป็นของ Intuit ค่ะ Where to go? Can't do it alone. I've tried and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนการเขียนคิ้วค่ะต่อมานะคะเราจะเริ่มคอนทัวร์หน้าค่ะแล้วก็จะทำการไล่ดั้งค่ะขั้นแรกนะคะเราจะต้องทำการคอนทัวร์ก่อนค่ะ 'Cause it's too much, yeah it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't get enough. ต่อมานะคะเราก็จะต้องทำการไล่ดั้งค่ะ I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนการคอนทัวร์หน้าไล่ดั้งต่อมาเราจะเริ่มแต่งตากันแล้วนะคะเราจะเริ่มลงพาเลตอายแชโดว์ลงบนดวงตาแล้วก็จบด้วยการคันเบ้านะคะวันนี้เราใช้เป็นโทนสีส้มค่ะ I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. I'm just a little girl lost in the moment. I'm so scared that I don't show it. I can't figure it out. It's bringing me down. I know I've got to let it go. ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาต่อกันด้วยการปัดมัสคาร่าค่ะต่อมานะคะเราจะทำการปัดแก้มค่ะซึ่งปัดแก้มวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นสีโทนสีส้มพีชค่ะ And just enjoy the show. The sun is hot in the sky, just like a giant spotlight.
นะคะ เราจะใช้เป็นลิปโทนสีส้มเหมือนกันค่ะ เป็นสีออกโทนนูนนะคะ Follow the sign and synchronize in time. It's ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนการแต่งหน้า ต่อไปแปรงโฉมกันเลย ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับลุคการแต่งหน้าไปเที่ยวทะเลที่เฟซเอาบิวตี้เอามาฝากนอกจากจะไม่เยิ้มไม่เป็นแพนด้าแล้วเนี่ยยังสวยสมวัยอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนในช่วงเดือนธันวาจนถึงหมดช่วงหน้าหนาวเนี่ยอย่าลืมนำทะเลไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งในใจนะคะเพราะว่าตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงไฮซีซั่นของทะเลอันดามันของไทยเองเลยค่ะชาวต่างชาติเนี่ยนิยมมาเที่ยวในช่วงนี้กันมากนะคะเพราะนอกจากแดดจะไม่แรงแล้วไม่ทำให้ผิวเสียเนี่ยทะเลและปะการังใต้น้ำยังสวยอย่างนี้ด้วยค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากเพจของ Face of Beauty ไว้ด้วยนะคะสามารถติดตามได้ทาง Facebook พิมพ์ Face of Beauty หรือติดตามได้ทาง YouTube Channel ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Everybody get up.